คุณผู้ชมติดตามเรื่องของความเคลื่อนไหวน้ำท่วมกันก่อนฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อคืนนี้สะสมจนกระทั่งช่วงเช้าเกิดเหตุการณ์น้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่ของจังหวัดน่านนะคะประชาชนบางคนหนีแทบไม่ทันค่ะอันนี้คือลุ่มรถของ